มาดูเครื่องปั๊มลมของ Airman นะครับ PDS 90S นะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล3 สูบนะครับนี่มาดูนะมาดูเครื่องนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวแบตเตอรี่มาลองให้ลูกค้าดูนะอันนี้ไม่มีแบตเตอรี่มานะครับผมนี่นะฮะเครื่องยนต์ดีเซล3 สูบของ Isuzuดับสวิตช์กุญแจนะครับมัดเครื่องมาเดิมๆจากนอกเลยนะครับเนี่ยลองเทสระบบให้ลูกค้าดูดูหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำยังเขียวอยู่เลยท่านใดสนใจก็โทรไปสอบถามกันได้นะครับที่แท็กเตอร์แบ็คโฮสาขาปากท่อราชบุรี0816221299 0816221299นะครับพยายามรีวิวให้โดยรอบนะครับตู้ไม่มีผุไม่มีอะไรเลยชั่วโมงการทำงาน1,739 ชั่วโมงมีวาล์วลมมา1 วาล์วตัวนี้มีตัวอุดมานะครับลองเทสแล้วสตาร์ทเครื่องดูนะเครื่องสตาร์ทนิ่มมากเลยลองดับสวิตช์กุญแจโอเคเดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับสตาร์ทติดง่ายมากเลยตัวนี้นะวาล์วลมเครื่องดีมากๆเลยจิ๊บตัวนี้เป็นวาล์วลมนะครับตำแหน่งปิดเวลาสตาร์ทเราปรับมาด้านนี้ก่อนนะเวลาจะรันเปิดลมก็ลงมาที่รันนี่นะมีสตาร์ทมีรันนะครับลองสตาร์ทดูอีกทีนะครับปิดวาล์วลมอันนี้เปิดลมยังไม่เอานะต้องเปิดรันตัวนี้นะไปสอบถามกันได้นะครับที่แท็กเตอร์แบ็คโฮ0816221299 0816221299ที่แท็กเตอร์แบ็คโฮสาขาปากท่อราชบุรีนะฮะนี่อยู่บนไร่แท็กเตอร์แบ็คโฮเลยเดี๋ยวนะครับ